ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวโชคลาภคือดาวศุกร์ได้โคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินส่วนดาวอาทิตย์และดาวพุธได้โคจรย้ายออกจากจุดที่เคยให้ผลเสียกับดวงชะตาแล้วนับเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่6กรกฎาคมดาวศุกร์ยังคงได้ราชาโชคกุมอยู่กับลัคนาซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภหรือผลประโยชน์รายได้พิเศษอีกทั้งยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่หมายถึงรากฐานความมั่นคงของชีวิตเป็นการโคจรกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีสุภเคราะห์ใหญ่ที่ให้คุณกับดวงชะตาโดยดาวพฤหัสบดีเป็นสัญลักษณ์ของการขยับขยายความเจริญก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งที่ดีกว่าเมื่อโคจรกุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุจึงมีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมต่อเติมอาคารที่อยู่อาศัยของตนเองหรือมีการซ่อมแซมยวดยานพาหนะปรับเปลี่ยนสมรรถภาพให้ใช้งานได้ดีขึ้นสำหรับบางคนที่ดวงชะตาเกิดดาวศุกร์โคจรให้คุณกับดวงชะตาอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาไว้ในบ้านเช่นเฟอร์นิเจอร์เครื่องตกแต่งบ้านเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องไฟฟ้าใหม่ๆเข้ามาเป็นเพราะนัยยะหนึ่งดาวมฤตยูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงกำลังโคจรอยู่ในเรือนลาภะเป็นเรือนของดาวศุกร์ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็โคจรกลุ่มกันอยู่กับดาวมฤตยูในเรือนลาภะจากปรากฏการณ์อันนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเดิมๆเข้าสู่สิ่งใหม่ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมหรือการเข้าสู่สังคมแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้นะครับถึงแม้ว่าดาวศุกร์โคจรให้คุณกับดวงชะตาแต่ไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหมายถึงความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเพราะข้อคู่นี้ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูจึงต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับคนรักหรือเพศตรงข้ามจนกระทั่งหลังวันที่6กรกฎาคมดาวศุกร์จะได้ย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินถือว่าจะให้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือรายได้จากปรากฏการณ์อันนี้ยังมีผลไปถึงพระราหูที่ทำการโคจรเล็งอยู่ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตราธิบดีก็จะมีโอกาสได้รับโชคลาภจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกลหรือได้รับของอันตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นหรือเป็นมรดกในด้านที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อย้ายราศีแล้วเป็นการหลุดออกจากการทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับดาวเสาร์แรงปะทะระหว่างเพศตรงข้ามหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือคนที่มีคู่ครองแล้วจะลดน้อยลงเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วเป็นการเข้าสู่เรือนของดาวอาทิตย์เป็นพระเคราะห์คู่สมพลจะไปเสริมกำลังของดาวอาทิตย์ที่กำลังโคจรอ่อนแรงอยู่ในเรือนวินาศทำให้ในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่17กรกฎาคมที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินรั่วไหลสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นจนกระทั่งหลังจากวันที่17กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวอาทิตย์จึงได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่ตำแหน่งมหาจักรทับกับลัคนาด้วยดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนแห่งเกียรติยศชื่อเสียงความมีหน้ามีตาในสังคมเมื่อก่อนที่ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายราศีได้อยู่ในเรือนวินาศทำให้มีเกณฑ์จะเสียชื่อเสียงถูกใส่ร้ายนินทาให้ความหรือถูกคนอื่นมองในแง่ร้ายหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีไปแล้วโคจรแรงกล้าเจิดจรัสทับกับลัคนาจึงทำให้เรื่องต่างๆเหล่านั้นคลี่คลายลงไปและทำให้ชื่อเสียงความมีหน้ามีตาในสังคมการได้รับความยกย่องนับถือกลับมาดีเหมือนเดิมการย้ายราศีของดาวอาทิตย์ยังได้กุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่เป็นพระเคราะห์คู่มิตรจึงมีโอกาสได้ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถความชำนาญเฉพาะตัวในการหาเงินหรือการสร้างรายได้ในฐานะที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือการเงินและรายได้นั่นเองและจะมีความสอดคล้องกับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนกัมมะที่โคจรเป็นปรเกษตรลักษณะงานที่จะแสวงหารายได้ก็จะเหมาะกับคนที่อยู่ในสายอาชีพเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นงานที่ทำหมดไปเป็นชิ้นๆเพราะกลุ่มอยู่กับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ควรจะทำอะไรในระยะยาวนะครับโครงการระยะยาวก็ควรจะแบ่งสรรเป็นขั้นเป็นตอนค่อยๆทำไปทีละสเต็ปคุณของดาวอาทิตย์ที่ย้ายราศีเข้าทับลัคนายังถือว่าไปเติมเต็มกำลังของดาวพฤหัสบดีและพระเกตที่โคจรทำมุมเล็งถึงกันเพราะก็ทั้ง3ดวงนี้ถือว่าเป็นตัวแทนแห่งสิริมงคลอย่างยิ่งเมื่อโคจรกุมกันอยู่ในเรือนใดหรือทำมุมเล็งกันแบบนี้โดยเฉพาะมีส่วนของลัคนาเข้าไปสัมพันธ์ด้วย
จึงเป็นช่วงที่ดวงชะตาจะเปิดรับเอาสิ่งดีๆจากพลังจักรวาลคุณงามความดีต่างๆที่เคยสร้างไว้จะมาส่งผลครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเทวดาสัมมาทิฏฐิจะอำนวยอวยพรสร้างนิมิตให้ประสบพบเจอกับความเจริญก้าวหน้าผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะเห็นสัจธรรมเป็นไปตามลำดับขั้นเป็นดวงชะตาที่งดงามมากเพราะดาวพฤหัสบดีฝ่ายสุภเคราะห์ใหญ่กำลังโคจรเจิดจรัสเป็นมหาอุดในส่วนของพระราหูซึ่งเป็นความมัวเมาลุ่มหลงเป็นกิเลสตัณหาต่างๆกำลังโคจรอยู่ในเรือนมรณะทำให้กำลังของพระราหูค่อนข้างจะอ่อนแรงแต่อย่างไรก็ตามนะครับพระราหูอาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นได้หรือใครที่เป็นโรคประจำตัวก็ไม่ควรจะห่างแพทย์ควรหมั่นตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำเพราะก็ลำดับสุดท้ายที่ทำการโคจรย้ายราศีในเดือนกรกฎาคมนี้คือดาวพุธนั่นเองที่แทบตลอดทั้งเดือนโคจรอยู่ในเรือนวินาศทำมุมตีโกนร่วมธาตุถึงพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูพระเคราะห์ทั้งคู่นี้ล้วนมีกำลังแข็งแกร่งขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเพราะเป็นเกษตราธิบดีด้วยเพราะด้านหนึ่งดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะหมายถึงเรื่องของเพื่อนฝูงให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดการเข้าใจผิดกับคนรอบข้างหรือเพื่อนสนิทการใช้คำพูดการติดต่อสื่อสารหรือการนัดหมายจะเกิดการบิดเบี้ยวคลาดเคลื่อนหรือถูกเลื่อนออกไปการทำสัญญาต่างๆก็ควรมีความละเอียดรอบคอบให้มากด้วยนะครับแต่หลังจากวันที่31กรกฎาคมเวลา 14:33 นาทีเป็นต้นไปดาวพุธจะได้หลุดออกจากเรือนวินาศและหลุดออกจากการทำมุมกับพระราหูแล้วในครั้งนี้เป็นการโคจรเข้าทับกับลัคนาเป็นเรือนของดาวจันทร์ซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่มิตรให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างมากจะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดที่มีความคล่องตัวลื่นไหลเหมาะสำหรับคนที่ทำการค้าการขายการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนจะบังเกิดมีเสน่ห์เมตตามหานิยมจากคำพูดจะได้รับความรักความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะในพื้นชะตากำเนิดของใครมีดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนการเงินก็ถือว่าเป็นช่วงที่ปากจะพารวยคนที่เคยผูกดวงชะตากำเนิดของตนเองไว้ก็หยิบขึ้นมาดูนะครับว่ามีดาวพุธโคจรอยู่ณจุดไหนในดวงเกิดส่วนสำหรับคนที่ต้องการจับปรึกษาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาก็สามารถติดต่อกับทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับนอกจากดาวพฤหัสบดีที่โคจรทับกับลัคนาให้คุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีมาเสริมกำลังดาวพฤหัสบดีและให้คุณกับลัคนาการทำบุญสร้างกุศลในทางวิชาโหราศาสตร์ไทยซึ่งสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองอาจารย์จะเน้นไปที่ดาวอาทิตย์คือแสงสว่างได้แก่การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน6รูปซึ่งเป็นกำลังของพระอาทิตย์การทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นการบริจาคหลอดไฟฟ้าหลอดนีออนการทำบุญเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าจะบริจาคให้กับองค์กรการกุศลหรือถวายให้กับวัดวาอารามก็ได้การจุดประทีปบูชาคุณพระรัตนตรัยหรือผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านอาทิบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือการใช้กำลังของสติปัญญาจากดาวพฤหัสบดีที่ชาวลัคนาราศีกรกฎมีอยู่ในการชี้แนะแนวทางให้คำปรึกษากับคนที่กำลังมีปัญหาก็ถือว่าเป็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิตเป็นหมวดของดาวอาทิตย์ได้เช่นกันการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางถวายเนตรซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไปแล้วนี้สามารถเลือกทำเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับหรือทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันก็ได้เมื่อได้ทำแล้วให้ระลึกนึกถึงคุณความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีสัญญาเดิมและหมดสัญญาต่อกันไปแล้วคือจำกันได้และลืมเลือนกันไปเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บสอดคล้องกันกับที่พระราหูในดวงชะตาจรกำลังโคจรอยู่ในเรือนมรณะเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่รอบตัวเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่านในลำดับนี้ค่อยๆนึกไปนะครับไม่ต้องใจร้อนใครที่เคยมีบุญคุณต่อเรา
ในลักษณะไหนอย่างไรและจะหาโอกาสตอบแทนท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้อย่างไรบ้างแล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบเป็นพยานในท้ายนี้ก็ขอให้คุณงามความดีทั้งหลายที่ทุกท่านซึ่งกำลังรับชมคลิปนี้อยู่ได้สั่งสมไว้ดีแล้วจงมาส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเล่ห์ร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ